โเห็นคนที่จะเส้นเลือดสมองแตกตายนะครับก็คืออ้วนลงพุงความดันสูงดื่มเหล้าสูบบุหรี่ผมเจอเยอะมากสมัยเป็นนักศึกษาแพทย์ที่วนวอร์ดผ่าตัดสมอง neurosurgery นะครับก็คือติดเตียงกันเพียบเลยดังนั้นถ้าคุณคิดว่าโอ้ฉันแข็งแรงดีแต่ฉันดื่มนานๆทีอาจจะไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าดื่มทุกวันแล้วอ้วนกินอาหารอย่างอื่นก็ไม่ดีไม่ออกกำลังกายและสูบบุหรี่ด้วยผมใช้คำว่าเตรียมตัวอายุไม่ยืนเพราะว่างานวิจัยและทุกความรู้มันฟันธงชัดเจนว่าแอลกอฮอล์ทำให้เส้นเลือดแข็งตัวแล้วความดันสูงเส้นเลือดเปราะบางแตกง่ายตายไวแล้วเคสนี้เขาตัดแอลกอฮอล์ไปได้เนี่ย1 ปีผ่านไปความดันกลับมาเป็นปกติพี่นวบอกหมอเลยดื่มเท่ากับยาพิษ